สวัสดีครับ เนื่องจากมีคนขอมานะว่าเซตปืนใหญ่ที่ผมเล่นในเซตไกด์ไลน์ในการเล่นดันเจียนอ่ะมันมีเจ็ดอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับปืนใหญ่แคนนอนจะมีแค่2ตัวละครเท่านั้นนะครับ1ทากาจิ2เยี่ยวชาญถ้าเกิดถามว่าตัวไหนดีกว่าต้องเป็นทากาจินะครับเพราะว่าตอนเปิดอันเตียทากาจิจะได้ดาเมจเพิ่ม 10%อ่าแต่เยี่ยวชาญนะครับแปลงร่างเราไม่สามารถใช้ปืนใหญ่ได้มันจะเป็นยักษ์นะครับก็แนะนำว่าให้เล่นทากาจิดีกว่าต่อมาบิลนะครับเซต ก็เจ็ดแรกนะครับจริงๆมันจะมี2 เซตนะเซตระหว่างอ่เล่นด่านดันเจียนอันใหม่บาเลต2ก็คือเอาไว้เล่นอ่าพวกแมปทั่วไปแมปต่างๆที่ไม่ใช่อันนี้นะเจดแรกนะครับจะเป็นเมสมาไรอีเลเมนเซิร์ต้องเป็นของพิษเท่านั้นนะคือเจ็ดทุกชิ้น6 ชิ้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นพิษหมดเลย7ด้วยนะครับอันนี้ถึงแม้ว่าถ้าจะไม่ได้ส่งผลต่อความแรงของช่องล่างนะครับแต่ว่ามันจะทำให้ปืนใหญ่ของเรายิงเป็นพิษนะถ้าเกิดในกรณีที่เราใส่เป็นธาตุในตัวช่องล่างพวกเฉพาะพวกปืนนะครับมีผลแค่นั้นแล้วก็พวกเจ็ดตีธาตุต่างๆมันจะมีผลแค่นั้นนะต่อมาเพสเลนพูล รีนิเวทวิเจอร์ซับซิโลและทวินช็อตถ้าเกิดใครหาทวินช็อตไม่เจอนะครับกดตามผมเลยนะอย่างแรกนะครับกดมาหน้านี้นะแล้วก็กดนาฬิกาพีเดียตรงขวาบนรูปคัมภีร์เนี่ยต่อมาทางด้านซ้ายบนนะครับมันจะมีสัญลักษณ์มากมายนะให้เลือกเป็นอันสุดท้ายนะครับต่อมามันจะแยกซีซั่นนะครับกดให้เป็น3.0วินสตอมนะครับก็จะเจอทวินช็อตแล้วเราก็สามารถสุ่มแบบการันตีได้เรื่อยๆนะครับโดยไม่ต้องไปดรอปนะโดยจะใช้ผลึกสีเขียว2 ชิ้นก็จะได้ทวินช็อตเลยอีกเซตหนึ่งนะครับเป็นแบ็คไฟกับเด p เ r เ t ชันเซตนี้จะเอาไว้เล่นด่านทั่วไปนะครับจริงๆด่านเบลเลตก็เล่นได้นะแต่ว่ามันจะมีพิษปนมาด้วยมันก็เลยอาจจะทำให้เล่นยากนะส่วนออฟลองนะครับอันที่หนึ่งนะครับเป็นวินฟอร์ถ้าเกิดไม่มีวินฟอร์ให้เปลี่ยนเป็นdamage to boss แล้วต่อมานะครับเป็น critical rate critical damage และ range weapon เพิ่ม damage อาวุธระยะไกลcritical rate กับ critical damage จะเห็นทุกๆเซตที่ผมเล่นเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเมตานะตอนนี้นะคือมันแรงมากถ้าเกิดติดคลีนะก็ใช้เป็นประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเล่นออฟแดง2 ออฟอันนี้ก็จะแรงกว่านะครับมันจะได้ดัน critical damage ก็ให้ใส่แทนเป็นแรงเวพอนนะอันนี้ในกรณีที่งบเยอะงัดนะครับแต่ว่าผมก็ไม่แนะนำให้ทำสุดหรอกถ้าเกิดของไม่เหลือจริงๆนะเพราะว่าเซตเนี้ยมันไม่เก่งกับบอสเลยตีบอสให้ตีเป็นคะแนนผมให้3/10นะครับแต่ว่าถ้าเกิดตีมอนนะครับผมให้10/10ไปเลยเพราะว่ามันเคลียร์มอนเป็นแบบ AOE นะครับหรือกระจายนะมันเคลียร์ไวมากก็มีแค่นี้นะครับช่องล่างให้เปลี่ยนเป็นพิษนะต้องเป็นพิษเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราเล่น7เมสมาร์ไรกับ Resident Pool อันนี้เราจะได้ดาเมจจากตัวปืนใหญ่ 80%แล้วก็อีก 20%เนี่ยเป็นดาเมจระเบิดพิษแต่ว่านานๆจะติดทีนะไม่ได้ติดบ่อยส่วน potential นะครับศักยภาพนะผมจะลากไว้เป็นแบบนี้นะครับเส้นของ Element Surge ผมลากมาเพื่อเอาดาเมจตอนติด Element Surge เราจะแช่บ่อพิษนะลากมาเป็น Attack ด้วยแต่ทีนี้ที่ผมลากขาดกันเกินนะเพราะว่าผมจะเอาสเตตัสอันนี้นะครับเมื่อลากถึง36 แต้มนะ
ตอนที่ผมเก็บเกรด SI เต็มอะมันจะลดเวลาตอนที่ผมไม่ได้ยิงต่อเนื่องอะ25%จะได้ไม่ต้องเก็บใหม่บ่อยๆและที่ดีที่สุดนะครับก็คืออันที่2เลย24แต้มนะครับเมื่อเราอยู่ในโหมด SI นะเราจะรีค่าความคงทนของอาวุธเนี่ย10%ทุกๆ4 วินะมันจะทำให้กระสุนปืนใหญ่เราอะไม่หมดตลอดเวลาและอันแรกนะครับสามารถเอาไปเล่นกับด่านใหม่ได้ด้วยเมื่อเราอยู่ในโหมด SI เราจะฟื้นฟูเลือดเลือดกับเกาะนะครับ125%นะครับทุกๆ3 วินะเมื่อเราอยู่ในโหมด SI นะต่อมาอันล่างนะครับผมลากเอาแค่เล็งเวพอนดาเมจนะเดี๋ยวมาดูสเตตัสคร่าวๆของผมกันบ้างคริติคอลเลยของผมอยู่ที่ 38.9 คริติคอลดาเมจถือว่าสูงเลย44ไม่447เร่งดาเมจนะครับผมจะอยู่ที่ 24.5% ดาเมจเวพอนได้จากการที่เราเล่นคูริโอที่เรามีคูริโอ24%ก็จะทำให้แรงขึ้น แล้วตอนที่เราอัพตัวละครอีกนะครับอัพตัวละครแคนนอนเป็นสีทองก็เพิ่มดาเมจอีก ตอนระเบิดธาตุของเวล25ก็เพิ่มดาเมจอีก 16%ก็จะทำให้ปืนใหญ่เรายิงแรงมาก ส่วนคูริโอช่องแรกนะครับ แนะนำว่าให้ใส่เป็นธงนะ เอาออฟที่เป็น damage to non boss นะครับ จะทำให้เราเคลียร์มอนนะดาเมจไวขึ้นออฟแดงก็ใช้เป็นลดคูลดาวน์ในการที่ฟ้าจะผ่านะครับสายฟ้าเล็ก 1.4 นะ มันก็จะผ่าทุกๆ 0.6ช่องล่างนะครับให้ใส่เป็นเข็มขัดนะออฟแดงที่เป็นเพิ่มดาเมจ 0.6 ทุกๆกล่อ100ก็ไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวเล่นให้ดูสักรอบหนึ่งก็ได้ คนที่หยิบทากาจิมานะครับ ตัวละครตัวนี้นะ ส่วนมากจะเป็นเซตปืนใหญ่นะ แต่ถ้าเกิดหยิบใน10ประตูยามาอาวิธนะครับ จะเล่นเป็นเซตต่อยนะก็เป็นเซตที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่มันนานแล้วล่ะช่องแรกนะครับ ต้องเลือกเป็นอันนี้เท่านั้นนะเนี่ย ที่เป็นรูปหน้าไม้นะครับ จะลดดาเมจธาตุแต่ว่าจะเพิ่มดาเมจปืนใหญ่ พวกปืนนะครับ10%จากนั้นก็เลือกทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แนะนำว่าตัวเนี้ยจะเล่นนะครับ จะเริ่มเล่นให้เลเวล23ก่อนเพราะจะได้ปืนใหญ่เป็นสีทอง ข้อดีสำหรับการเล่นเซตพิษนะ ก็คือมันลดเกราะไว แล้วตอนที่พิษสะสมถึง6 สแต็กมันจะระเบิดลดเกราะอีก ก็เลยส่วนมากเล่นเป็นเซตพิษกันหมดเลยนะครับ มันจะคุ้มที่สุดแหละ อย่างแรกนะครับ ก็ให้เราเก็บเกรด SI ก่อน เก็บไม่ยากนะครับแล้วทีเนี้ยตอนเกรด SI เต็มมันจะมีหลอดตรงกลางนะครับ อันนี้คือหลอดที่เราจะสามารถยิงลูกระเบิดนะครับ ลูกแคนนอน ลูกปืนใหญ่ได้ โดยวิธีการทำนะครับ ให้มันติดนะ ก็คือกระโดดทีนึงกดคลิกซ้ายนะครับ ยิง แล้วก็กดคลิกซ้ายอีกทีหนึ่งมันจะยิงมา2 ลูกนี้นะครับ คือถ้าเกิดมันติดคีย์ลูกเราเป็นแสนเลยนะครับ100,000 200,000นะ อันนี้แรงมาก และเกรดตรงกลางนะครับ มันก็ขึ้นเรื่อยๆนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ตีก็ตาม จนกว่าเกรด SI จะหมด ปืนก็สามารถแพรี่ได้นะ พอเกรดหมดก็แค่ไปเก็บใหม่นะครับ เนี่ยเห็นปะตอนที่ผมอยู่ในโหมด SI มันก็จะรีเลือดให้ผมด้วยนะ พอยิงทีนึงแล้วนะครับธาตุก็จะติดเลยนะ เนี่ยจะระเบิดเป็นควันพิษเนี่ย เป็นบ่อพิษลดเกาะทีเนี้ยมันจะมีเมคานิกอันนึง ตอนที่เรายิงปืนใหญ่นะครับ เราสามารถเลือก
กดชิปแล้วก็กด S ถอยหลังได้มันจะเป็นการยิงถอยหลังนะครับเสียกระสุนนะอันนี้ไม่ได้ยิงฟรีแล้วมีอีกทริคนึงนะครับที่มันจะทำให้ปืนใหญ่เรายิงโดยไม่เสียเกรดตรงกลางไอ้หลอดก็คือให้เรากดคลิกขวาค้างนะครับแล้วกดชิปดอททีหนึ่งเอาให้มันถูกจังหวะนะครับเหมือน perfect dot มันจะทำการดีดตัวขึ้นไปข้างบนเองเลยนะกดคลิกขวาค้างไว้นะเกรดมาพอดีนะยิงไปเลยกันโอเคเดี๋ยวทำให้ดูใหม่มันจะเก่งกับมอนนะแล้วตอนที่เรายิงปืนใหญ่เรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเราเปิดอันติอยู่เนี่ยเพิ่มดาเมจอันติเราจะไม่มีทางหมดเลยนะก็ใครมีที่แปลงร่างนะก็จะใช้คุ้มอันติทั้งเกมนะจนกว่าจะจบแมตช์ตอนที่อยู่บนอากาศเนี่ยวิธีการเล่นมันค่อนข้างเยอะนะคือตอนที่เรากระโดดยิงเรากระโดดยิงเสร็จแล้วเราสามารถกระโดดอีกทีได้มันจะทำให้ลอยตรงสูงได้นะดูผมนะปา F ไปนะครับแล้วก็กระโดดยิงปา F กระโดดยิงเนี่ยมันก็จะทำให้เราตีนไม่แตะพื้นเลยนะเราก็จะไม่โดนพิษนะแต่วิธีนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันเปลืองเกรดปืนอย่างเราอยู่ในโหมด SI นะครับเกรดปืนเราก็เพิ่มเรื่อยๆลืมดูเปอร์เซ็นต์เยียเพลินไปเลย โอเคไม่เป็นไรเวลาทันอยู่แล้วล่ะเจบอสตัวนี้ก็ลำบากหน่อยนะตัวนี้ผมว่าหลายคนคงไม่ชอบมันอ่าเมื่อกี้ตายเพราะว่าไม่มีเกรด SI นะมันก็เลยไม่ฮิวก็เปลี่ยนแบ็คไฟล์เป็นซับซีโร่ก็ได้นะครับถ้าเกิดใครอยากชัวร์นะ ว่าจะไม่ตายแน่ๆผมตายอีกแล้วเนี่ยโอเคเอาเป็นว่าถอดแบ็คไฟล์ออกเล่นซับซีโร่ดีกว่านะครับเล่นดันเนี่ยขอไม่เกิดแล้วกันผมเล่นพลาดเองด้วยผมไปแพรี่แล้วเลือดมันลดนะมันเป็นโอเมนของด่านแล้วพิษที่ตัวผมก็เลยกินเลือดผมไปหมดเลยสำหรับเซตก็มีแค่นี้นะครับวิธีการเล่นมันมีเยอะมากปืนใหญ่ใครที่ยังไม่เคยจับมันจะรู้สึกขัดใจนิดนึงตรงที่ว่ายิงแล้วกดชิปเพื่อดอทหลบเนี่ยมันจะเป็นยิงปืนใหญ่แต่ถ้าเกิดเป็น perfect dot ตอนที่มอนตีมาพอดีนะครับมันจะเป็นการกระโดดแล้วบางทีอาจจะตกใจแคนเซิลคือตอนที่เรากระโดดไปยิงปืนใหญ่ท่าแรงเนี่ยเราสามารถแคนเซิลได้นะซึ่งมันไม่คุ้มมากๆจะท
เพราะฉะนั้นตอนที่กระโดดไปเสร็จแล้วให้กดคลิกทีหนึ่งก่อนรอให้ปืนใหญ่มันออกไปเสร็จแล้วค่อยกด cancel แล้วกันเพื่อจะได้มายิงต่อนะเล่นไม่ผ่านเฉยเลยนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะผมเอาแบ็คไฟไปเล่นด้วยก็ตามนั้นนะครับสำหรับด่านนี้แนะนำซับซีโร่ครับอันนี้จะได้ไม่ตายนะเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกัน คือตอนเนี้ยช่องที่4นะครับที่เป็น rank damage เนี่ยมันไม่ตายตัวนะ บางคนอาจจะใส่เป็น damage to boss ก็ได้ จะเพิ่ม damage ต่อบอสสักนิดหน่อยนะ แต่นั้นบางคนก็เป็น poison เอา damage จากระเบิดพิษก็ได้ อันนี้มันไม่ตายตัวนะออฟที่4ใครชอบแบบไหนก็เลือกเล่นเลยนะครับ โอเค ไปละ